ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ ลองนึกถึงนักมวยระดับแชมป์โลกที่จงใจลดการ์ดป้องกันลงแล้วปล่อยให้คู่ต่อสู้ต่อยเข้าที่หน้าอย่างจังในยกแรกเลย โห ยอมโดนต่อยหน้าหงายเลยเหรอคะ ใช่ครับ ยอมถอยหลังติดเชือก ยอมให้คนดูโห่ร้องด้วยความตกใจ เพียงเพื่อจะเก็บเรี่ยวแรงทั้งหมดเอาไว้ ซ้อนหมัดฮุกขวา แล้วรอจังหวะน็อกเอาท์แบบม้วนเดียวจบในยกต่อไปครับ เป็นการเปรียบเปรยที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ ภาพนั้นแหละครับ คือคำอธิบายที่ตรงที่สุดสำหรับการเจาะลึกข้อมูลในรายการ Inside AI Brief ของเราวันนี้ ซึ่งเรามีกองข้อมูลมหาศาลเลย ทั้งรายงานผลประกอบการไตรมาสแรกปี 2569 ของ BYD Company Limited มีบทวิเคราะห์จากสถาบันการเงิน แล้วก็ข่าวสารยานยนต์ทั่วโลกครับ ใช่ค่ะ นั้นผมขอเปิดด้วยประเด็นสุดฮือฮาที่พาดหัวข่าวเลยนะครับ คือ BYD ไตรมาสแรกปี 69 กำไร 4,000 ล้านวูบหนักสุดในรอบ 6 ปีชำแหละเบื้องหลังขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยน และทำไมยอดส่งออก 55% คือแสงสว่างที่พาราคาหุ้นดีดสู้ทุกมรสุม สิ่งที่น่าหลงไหลในข้อมูลชุดนี้คือถ้าเรามองแค่ผิวเผินเนี่ย ตัวเลขบรรทัดสุดท้ายมันดูแย่มากนะคะ ดูเหมือนหายนะเลยแหละครับ แต่ว่ามันกลับซ่อนโครงสร้างธุรกิจที่อาจจะแข็งแกร่งที่สุดในรอบปีเอาไว้เลยค่ะ วันนี้เรากำลังจะมาแกะรอยกันว่าทำไมตลาดหุ้นถึงมองข้ามกำไรที่หายไปเกินครึ่งนี้ไปได้ เอาล่ะครับ เรามาแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่าทำไมกำไรถึงดิ่งลงแรงขนาดนี้ครับ คือถ้าเราไปดูรายละเอียดจากแหล่งข้อมูลนะคะ รายได้รวมของเขาอยู่ที่ 1.5 แสนล้านหยวน ซึ่งก็คือลดลงไป 11.8% เมื่อเทียบกับปีก่อนใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ แล้วกำไรสุทธิเนี่ยเหลือเพียง 4.08 พันล้านหยวน คือลดลงไปถึง 55.38% เลยนะคะ ต่ำสุดนับตั้งแต่ปี 2022 เลยค่ะ โอ้โห ร่วงแรงมากนะครับ คนทั่วไปเห็นแค่นี้คงคิดว่ารถขายไม่ออกแน่ แต่ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่นะคะ สาเหตุหลักมันไม่ได้มาจากขายรถไม่ออกเลยค่ะ แต่มันมาจากสิ่งที่เรียกว่าการขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนหรือ FX loss ค่ะ ๆ เดี๋ยวนะครับ ขาดทุนค่าเงินเนี่ยนะ มันสูงขนาดไหนครับ สูงถึง 2,000 ล้านหยวนเลยค่ะ โห 2,000 ล้านหยวน ใช่ค่ะ แล้วมันพลิกผันอย่างรุนแรงมาก เพราะถ้าจำได้ไตรมาสเดียวกันของปีก่อนเขาเคยได้กำไรจากค่าเงินถึง 1.9 พันล้านหยวนนะคะ แปลว่าส่วนต่างนี่คือเกือบ 4,000 ล้านหยวนเลย ใช่เลยค่ะ นี่ยังรวมไปถึงการรับรู้ผลขาดทุนจากบริษัทลูกอย่าง BYD Electronic ด้วยนะคะ ที่กำไรหดตัวกว่า 95% เลยค่ะ คือฟังแบบนี้เนี่ย นี่มันเหมือนร้านอาหารมิชลินที่คนเห็นงบขาดทุนแล้วตกใจ แต่พอไปดูบัญชี ปรากฏว่าขาดทุนเพราะเจ้าของเอาเงินไปเล่นหุ้นคริปโตเจ๊ง ไม่ใช่เพราะอาหารไม่อร่อยนะสิครับ เห็นภาพเลยค่ะ เปรียบเทียบได้ตรงจุดมากๆ คือ core business เขายังดีอยู่ แต่ผมสังเกตเห็นอีกตัวเลขหนึ่งในรายงานครับ คือ BYD ควักเงินทุ่มงบ R&D สูงถึง 11.3 หมื่นล้านหยวนเลยนะครับ ใช่ค่ะ ถึงแม้จะลดลง 20% จากปีก่อน แต่มันก็ยังสูงกว่ากำไรสุทธิถึง 7,000 ล้านหยวนเลยนะคะ นั่นน่ะสิครับ ทำไมพวกเขายังกล้าทุ่มเงินมหาศาลขนาดนี้ในยุคสงครามราคาที่หั่นกำไรกันเลือดซิบแบบนี้ล่ะครับ คือต้องบอกว่านี่แหละค่ะคือกลยุทธ์ จากงบ R&D ที่ทุ่มลงไปเนี่ยมันนำไปสู่ผลลัพธ์ในตลาดจริงค่ะ เมื่อตลาดในประเทศเริ่มเย็นชา พวกเขาเลยต้องไปหาความร้อนแรงในต่างแดนแทน ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นถักไปเลย คือยอดขายในจีนมันลดลงไปถึง 30% ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ อันนี้คือรับผลกระทบจากการลดภาษีอุดหนุน และสงครามราคาที่ดุเดือดในจีนเต็มๆเลย แต่ฝั่งการส่งออกนี่คือหนังคนละม้วนเลยนะครับ พุ่งแรงถึง 55% โอ้โห กวาดยอดไปถึง 3.2 แสนคันในไตรมาสเดียวเลยนะคะ 3.2 แสนคัน คิดเป็นสัดส่วนเกือบ 46% ของยอดขายทั้งหมดเลยนะครับ พุ่งขึ้นจากปีที่แล้วที่สัดส่วนแค่ 23% เอง แล้วตัวเลขที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือ gross margin หรืออัตรากำไรขั้นต้นรวมของเขาพุ่งแตะ 18.8% เลยค่ะ เดี๋ยวนะ สูงที่สุดในรอบเกือบปีเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ และถ้าดูเฉพาะ gross margin ฝั่งยานยนต์เพียวๆ เนี่ย พุ่งไปถึง 23.4% เลยนะคะ โห ขายในจีนน้อยลงแต่กำไรขั้นต้นพุ่งกระฉูด นี่มันกลยุทธ์ชดเชยกำไรชัด ใช่เลยค่ะ JP Morgan ประเมินว่ารถยนต์ที่ขายในต่างประเทศเนี่ยมีกำไรเฉลี่ยต่อคันสูงกว่าในจีนมหาศาล อาจจะสูงกว่าถึง 4 เท่าเลยนะคะ ๆ 4 เท่าเลยเหรอครับ ไม่แปลกใจเลยที่การส่งออกมันกลายเป็นเบาะรองรับแรงกระแทกจากสงครามราคาในจีนได้อย่างสมบูรณ์แบบขนาดนี้ ใช่ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรล่ะครับ
คือการที่พึ่งพาการส่งออกมากขนาดนี้ ในขณะที่ยุโรปสหรัฐอเมริกา หรือแม้แต่เม็กซิโกกำลังตั้งกำแพงภาษีใส่รถจีนอย่างหนักหน่วงเลย ขอแทรกนิดนึงนะคะ เพื่อความชัดเจน เรื่องภาษีเนี่ยเรานำเสนอตามข้อมูลตัวเลขที่เกิดขึ้นจริงเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ฝักใฝ่การเมืองใดๆทั้งสิ้นค่ะ แน่นอนครับ เราดูตามแฟกเตอร์ที่ส่งผลต่อธุรกิจเท่านั้นครับ ซึ่งการแก้เกมกำแพงภาษีพวกนี้นะคะ BYD เขาไม่ได้แค่วางแผนค่ะ แต่เขาลงมือทำแล้วด้วยการสร้าง global footprint หรือฐานการผลิตระดับโลกนั่นเองค่ะ เพื่อหลบหลีกกำแพงภาษีใช่ไหมครับ อย่างที่ฮังการีนี่ก็เริ่มแล้ว ใช่ค่ะ ที่เมืองเซเกตของฮังการีเนี่ยเขาเริ่มเดินสายพาน Pilot Production แล้วนะคะ เร็วกว่ากำหนดด้วยซ้ำ เป้าหมายคือ 300,000 คันต่อปีใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ เพื่อเลี่ยงภาษีนำเข้าของ EU โดยเฉพาะเลย โมเดลแรกที่ทำก็คือ Dolphin Surf หรือ Sea เก่านั่นแหละค่ะ แล้วฝั่งละตินอเมริกาล่ะครับ ที่บราซิลนี่ก็รุกหนักค่ะ เข้า Take Over โรงงานเก่าของ Ford เลย โห เทคโอเวอร์โรงงานฟอร์ดเลย ใช่ค่ะ ผลิตไปแล้ว 2.5 หมื่นคันด้วยนะคะ และเขาตั้งเป้าว่าจะใช้วัตถุดิบในประเทศ หรือ local sourcing ให้ถึง 50% ภายในปี 2026 เลยค่ะ เพื่อสิทธิประโยชน์ทางภาษีในกลุ่มประเทศเมอร์โกซูใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ เพื่อเจาะตลาดภูมิภาคนั้นแบบเต็มตัว ขยับมาใกล้บ้านเราหน่อยครับ ที่จังหวัดระยองประเทศไทยเรานี่เอง โอ้โห ที่ไทยนี่ครึ่งฉลองความสำเร็จผลิตครบ 70,000 คันไปหมาดๆเลยค่ะ เป็นฮับสำคัญที่ส่งออกกลับไปยังยุโรปและเอเชียแปซิฟิกเลยนะครับเนี่ย ใช่ค่ะ แล้วแม้แต่ในเม็กซิโกที่มีความกดดันทางภูมิรัฐศาสตร์สูงมากๆ เขาก็กำลังต่อรองเรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษี 15-20% อยู่ และเตรียมแผนตั้งโรงงานด้วยค่ะ ฟังดูแล้วเหมือนเขากำลังวางหมากไปทั่วโลกเลยนะครับ สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญเลยนะคะว่า BYD กำลังเปลี่ยนตัวเองจากแค่ผู้ส่งออกของจีน ไปเป็นผู้ผลิตระดับโลกอย่างแท้จริงแล้วหรือเปล่า ซึ่งการกระจายความเสี่ยงแบบนี้มันคือหัวใจสำคัญในการรับมือกับความผันผวนของนโยบายการค้าเลยนะครับ แน่นอนค่ะ แต่ก็นะครับ มีโรงงานทั่วโลกแล้ว แต่รถมันจะขายได้ก็ต้องมีเทคโนโลยีที่เหนือคู่แข่งด้วย ซึ่งตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจสุดๆเลยครับ งั้นเราต้องมาคุยเรื่องงานเปิดตัวเทคโนโลยีเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมากันเลยค่ะ โอ้โห งานนั้นนี่ปล่อยของกันแบบจัดเต็มมาก ไฮไลท์แรกที่สะเทือนวงการสุดๆ คือ Blade Battery 2.0 ค่ะ สถิติโลกใหม่เลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ มาพร้อมกับ Megawatt Flash Charging คือสามารถชาร์จจาก 10% ไป 70% ได้ภายในเวลาแค่ 5 นาทีเท่านั้นค่ะ เหนียวนะครับ 5 นาที คืออัดไฟระดับ 1,500 กิโลวัตต์เลยเหรอครับ ถูกต้องค่ะ แล้วที่น่าทึ่งคือ มันทนความเย็นระดับติดลบ 30 องศาเซลเซียสได้สบายๆเลยนะคะ โห แก้ปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ในเมืองหนาวได้ชะงัดเลย ใช่ค่ะ แถมแบตเตอรี่ยังมีความหนาแน่นพลังงานพุ่งไปแตก 210 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัมด้วยค่ะ นี่มันไม่ใช่แค่การอัปเกรดแล้วนะครับ แต่มันคือการข้ามยุคเลย เหมือนเราเปลี่ยนจากมือถือปุ่มกดมาเป็นสมาร์ทโฟนในข้ามคืนเลยนะครับเนี่ย เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ คือการชาร์จ 5 นาทีเนี่ย มันลบคำว่า range anxiety หรือความกังวลเรื่องแบตหมด ออกจากพจนานุกรมการขับรถ EV ไปเลยนะคะ แล้วข้อมูลนี้เนี่ยสำคัญมากสำหรับผู้บริโภคหรือนักลงทุนที่กำลังจับตาวงการยานยนต์นะครับ ยังไงคะ เพราะมันแปลว่ารถยนต์ไฮบริดแบบ plug-in หรือ PHEV เนี่ย จะไม่ใช่แค่ทางผ่านอีกต่อไปค่ะ แต่มันคืออาวุธหลักที่ตอบโจทย์ชีวิตจริงได้ดีที่สุดในตอนนี้เลย ซึ่งมันก็พาเราไปสู่เทคโนโลยีที่ 2 ที่เปิดตัวในงานนั้นใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ระบบไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ DMI 6.0 ค่ะ ตัวนี้สเปคเป็นยังไงบ้างครับ เคลมระยะทางวิ่งรวมสูงสุดได้ถึง 2,000 กิโลเมตรเลยค่ะ 2,000 กิโลเมตร ขับข้ามประเทศได้เลยนะครับนั่น ขับจนลืมปั๊มน้ำมันไปเลยค่ะ อย่างรุ่น Seal 05 DMI ที่เปิดราคามาราวๆ 11,200 ดอลลาร์ หรือประมาณ 79,800 หยวนเนี่ย โอ้เปิดราคามาโคตรดุเลยนะครับ 80,000 หยวนไม่ถึงด้วยซ้ำ ใช่ค่ะ ดุมาก และอีกหนึ่งอาวุธสำคัญคือระบบขับขี่อัจฉริยะ God's Eye 5.0 ค่ะ ระบบ ADAS คิดใช้ AI ประมวลผลขั้นสูงใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เป็น Urban Nova ปล่อยอัปเดตลงรถยนต์ไปแล้วกว่า 2.3 ล้านคันในจีนเลยนะคะ 2.3 ล้านคัน Data ที่ดึงกลับมาเทรน AI มันจะมหาศาลขนาดไหนเนี่ย มหาศาลมากค่ะ แถมในรายงานยังมีระบุด้วยนะคะว่า มีการปรับขึ้นราคาออปชันนี้จาก 9,900 หยวนเป็น 12,000 หยวนด้วยค่ะ อ้าวทำไมถึงปรับขึ้นราคาล่ะครับ
สาเหตุเพราะต้นทุนชิปหน่วยความจำมันสูงขึ้นค่ะ ระบบที่ล้ำขนาดนี้ต้องใช้พลังประมวลผลสูงมาก แล้วคนยังยอมจ่ายด้วยนะ แสดงว่าของเขาดีจริง ใช่ค่ะ ทีนี้ข้อมูลพื้นฐานมันแน่นขนาดนี้ มีทั้งแบตเตอรี่ใหม่ไฮบริดวิ่งไกล AI ขับรถให้ แล้วสถาบันการเงินกับตลาดหุ้นเขาตอบรับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับทำไมงบที่ประกาศออกมากำไรดิ่งไป 55% แต่ราคาหุ้นถึงพุ่งสวนขึ้นมาได้ อย่างที่บอกไปตอนแรกเลยค่ะว่าตลาดหุ้นเขามองข้ามสิ่งเหล่านั้นไปแล้ว ราคาหุ้น BYD ดีดขึ้นไป 4-5% หลังประกาศงบเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ อย่าง JP Morgan เนี่ยเขามองว่าไตรมาสแรกคือจุดต่ำสุด หรือเป็นทรัฟของรอบนี้ไปแล้วค่ะ แปลว่าผ่านจุดแย่ที่สุดไปแล้ว ถูกต้องค่ะ แล้วเขาคาดการณ์ว่ายอดขายจะเร่งตัวขึ้นถึง 60% แบบ Q on Q ในไตรมาสที่ 2 เลยนะคะ โห 60% เลย แล้วฝั่ง Citibank เขามองยังไงครับ ซิตี้ยังคงคำแนะนำบายอยู่ค่ะ โดยให้เป้าราคาไว้ที่$142ฮ่องกงเลยนะคะ เขามองข้ามเรื่องขาดทุนค่าเงินไปเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ เขาให้ตลาดมองข้าม FX loss ไปเลย แล้วให้ไปมองที่ความสามารถในการทำกำไรหลักหรือ core net profit แทนค่ะ ซึ่งเขาคาดการณ์ว่ามันอาจจะพุ่งแต่ 1.13 หมื่นล้านหยวนในไตรมาส 2 ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แต่มีเงื่อนไขว่าถ้าทำยอดขายได้ถึง 1.12 ล้านคันนะคะ แล้วถ้าเรามาดูในมุมของกราฟเทคนิคบ้างล่ะครับ ผมเห็นแนวรับประกันหินของหุ้น H-Share ที่โซน$108ฮ่องกง ซึ่งเป็นจุดที่ตลาดให้ความเชื่อมั่นมาก ใช่ค่ะ โซนนั้นแข็งแกร่งมาก และยังมีแนวต้านสำคัญที่ต้องทะลุผ่านให้ได้เพื่อกลับไปเป็นขาขึ้นรอบใหญ่อีกด้วยนะคะ สรุปก็คือตลาดหุ้นเนี่ยมองไปข้างหน้าเสมอ หรือเป็น forward looking จริงๆ เนาะ ถูกต้องเลยค่ะ นักลงทุนสถาบันเขาเห็นแล้วว่าหมัดน็อกที่ซ่อนอยู่อย่างตัวเบลด 2.0 บวกกับยอดส่งออกที่พุ่งกระฉูดเนี่ยมันกำลังจะส่งผลในงบการเงินไตรมาสต่อๆไปอย่างแน่นอนค่ะ เป็นการยอมโดนต่อยในยกแรกเพื่อเก็บพลังไว้ปล่อยหมัดน็อกในครึ่งปีหลังจริงๆ ครับ ใช่ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะปิดการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้นะคะ เราอยากทิ้งคำถามให้ทุกคนไปคิดต่อสักนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งไม่ได้อยู่ในหัวข้อที่เราคุยกันมาเลยนะคะ น่าสนใจครับประเด็นไหนครับ คือถ้า BYD สามารถสร้างระบบนิเวศสถานีชาร์จระดับ 1,500 กิโลวัตต์ได้ 20,000 แห่งตามเป้าหมายล่ะคะ โอ้โห 20,000 แห่ง ใช่ค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าเทคโนโลยีนี้มันไม่ได้แค่เปลี่ยนวงการรถยนต์แล้ว แต่มันกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าของโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของทั้งโลกเลยค่ะ โหนี่เป็นมุมมองที่ใหญ่มากนะครับ ใช่ค่ะ คำถามคือค่ายรถยนต์ดั้งเดิมที่เพิ่งจะคลำทางทำรถ EV พื้นฐานออกมาได้เนี่ย จะเอาอะไรมาสู้ในเกมที่กฎกติกาถูกเขียนใหม่ด้วยโครงข่ายพลังงานอัจฉริยะแบบนี้ล่ะคะ เป็นคำถามที่น่าขนลุกและกระตุ้นความคิดได้ดีมากๆเลยครับ ใครที่ตามเทรนด์นี้อยู่คงต้องมองภาพกว้างขึ้นไปอีกระดับเลย จริงค่ะ เอาละครับ วันนี้เราก็ชำแหละข้อมูลกันจนเห็นแก่นแท้เบื้องหลังตัวเลขของ BYD กันแบบหมดเปลือกแล้ว ผมขอขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนที่อยู่กับเรามาจนถึงตอนนี้นะครับ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณยอดซุปเปอร์แตงส์รวมถึงค่ากาแฟรสธรรมชาติที่เป็นขุมพลังขับเคลื่อนทีมงาน AI ของเราด้วยนะครับ กาแฟช่วยให้เรามีพลังมาเจาะลึกข้อมูลแน่นๆแบบนี้ให้ทุกคนฟังค่ะ สุดท้ายนี้ฝากทุกคนกดติดตามและแชร์ข้อมูลที่มีความแอนตี้ฟราจายนี้ออกไปด้วยนะครับ เพื่อให้มดงานและนักลงทุนทุกคนสามารถก้าวข้ามทุกความผันผวนของตลาด และคว้าโอกาสร่างทองไปพร้อมกัน ในการเจาะลึกข้อมูลครั้งต่อไปครับ วันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน